เมื่อเศรษฐีพันล้านรับคำท้าพนันในการใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้าน 30 วันเพื่อแลกกับผืนที่ดินที่เขาอยากได้สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Life Sting ก็รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงอาเฮียเศรษฐีของเราจะได้ผืนดินมาครองหรือไม่ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับมิสเตอร์โบว์เศรษฐีรุ่นใหญ่ใจหมาหน้าเงินผู้ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อผลกำไรไม่สนใจหรอกว่าชาวบ้านตาดำๆจะเป็นตายร้ายดียังไงโบว์นั้นมีแผนในการสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ไซส์พารากอนถึงแม้ผู้ช่วยเขาจะเตือนว่าเราจะต้องทุบบ้านพักคนชราที่มีคนแก่อาศัยอยู่กว่า180ชีวิตโบว์ก็บอกแล้วไงใครแคร์ทุบแม่งเลยและนอกจากแผนการสร้างห้างสรรพสินค้าโบว์ยังได้ผืนที่ดินขนาดใหญ่มาอีก1ผืนซึ่งเป็นแหล่งเสื่อมโทรมและเป็นที่อาศัยของผู้คนที่ไร้บ้านเขามีแผนที่จะซื้อผืนดินอีกครึ่งหนึ่งและทำมันเป็นโบว์เซ็นเตอร์เอาไว้ประกาศศักดาความร่ำรวยและยิ่งใหญ่ของตัวเขาเองตอนนั้นไอ้แวนเจ้าของผืนดินอีกครึ่งหนึ่งก็เพิ่งมารู้ความจริงว่าไอ้โบว์นั้นมันจะซื้อผืนดินทั้งหมดไอ้แวนนั้นก็ไม่ยอมขายให้โบว์ง่ายๆดูเหมือนว่ามันจะมีแผนการอะไรบางอย่างอยู่ในใจตอนนั้นมันก็ชวนโบว์ออกมาคุยธุรกิจกันบนด่านฟ้าที่มองลงไปเห็นพื้นที่สลัมดังกล่าวที่โบว์นั้นต้องการซื้อไอ้แวนมันก็บอกมันโตมาจากย่านสลัมแห่งนี้คนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองแบบคุณไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงไอ้โบว์ก็บอกรู้สิฉันก็ไม่ได้เกิดมารวยก่อนพ่อตายพ่อทิ้งมรดกไว้ให้100 กว่าล้านเองไม่เห็นเยอะเลยไอ้แวนมันก็โมโหบอกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เงินไม่มีสักกะบาทคนอย่างคุณละอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเงินโบว์ก็โมโหบอกอยู่ได้ดิทำไมจะอยู่ไม่ได้ไอ้แวนมันก็เลยท้าบอกผมจะยอมขายที่อีกครึ่งหนึ่งให้คุณก็ได้ถ้าคุณอยู่รอดในสลัมนี้ได้30 วันโดยที่ไม่พกเงินและของติดตัวไปเลยสักกะบาทและห้ามบอกใครต่อใครด้วยว่าคุณคือโบว์เศรษฐีพันล้านไอ้โบว์มันก็บอกได้สิว่า30 วันจับมือจัดไปจากนั้นพ่อเศรษฐีของเราก็มาเตรียมตัวเหล่าผู้ช่วยก็พยายามเตือนเขาว่าอย่าทำเลยนะครับจานแต่โบว์ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเดือนเดียวเองจิ๊บเขาจะถูกติดเครื่องส่งสัญญาณไว้ที่ข้อเท้าถ้าเขาออกนอกสลัมก่อน30 วันก็จะเป็นการแพ้และก่อนที่โบว์จะออกเดินทางไปอาศัยอยู่ในสลัมเขาก็ได้เซ็นหนังสือมอบอำนาจไว้ให้กับริชาร์ดผู้ช่วยที่เขาไว้ใจให้ควบคุมธุรกิจแทนเขาตลอด30 วันนี้ที่เขาไม่อยู่เดี๋ยวก็รู้ว่าหน้าอย่างมึงนะไว้ใจได้ไหมหลังจากริบของมีค่าทุกอย่างเรียบร้อยไอแวนมันก็ขับรถไปส่งเขาในเขตสลัมเพื่อเริ่มต้นภารกิจ30 วันไม่มีตังค์ไม่มีชื่อวันแรกจะทำอะไรล่ะโบก็ต้องหาที่ซุกหัวนอนสิครับท่านผู้ชมเขาก็ไปเจอกับโรงแรมหรูหนูสุดสับปะรังเคเปิดห้องไปคนนอนเรียงเป็นตับอย่างกับเข่งปลาทูเขาก็มาถามเจ้าของว่ามีห้องเดี่ยวไหมเจ้าของก็บอกห้องเดี่ยวมีแต่มึงมีเงินไหมโบก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีแต่อยากจะบอกว่าแท้จริงแล้วผมเป็นมหาเศรษฐีถ้าคุณยอมให้ผมนอนห้องเดี่ยวในคืนนี้เดี๋ยวสิ้นเดือนเมื่อไหร่ผมจะเอาเงินมาให้คุณเป็นกองเป็นตั้งแต่เจ้าของก็บอกเงินเป็นตั้งกูไม่ต้องการกูต้องการ2 เหรียญ50 เซนถ้าไม่มีมึงก็ใส่หัวออกไปนอนด้านนอกโบเดินออกมาก็มาเจอกับท่อระบายน้ำเก่ากะว่าคืนนี้เอาวะกูนอนในนี้ก็ได้แต่ยังไม่ทันจะหลับก็มีมิกกี้เมาส์วิ่งออกมาทั้งตระกูลเขาก็กลัวขี้หดตดหายจากนั้นโบก็เดินไปที่โบสถ์กะว่าจะขอนอนในโบสถ์หน่อยคืนนี้แต่หลวงพ่อก็บอกโบสถ์ปิดแล้วค่อยมาใหม่พรุ่งนี้เช้านะลูกโบก็เดินโตเต๋จะไปนอนอยู่หลังร้านค้าแห่งหนึ่งสุดท้ายร้านค้าก็เปิดประตูหลังดันเขาตกถังขยะชีวิตเศรษฐีอย่างกูแล้วไม่เคยตกต่ำขนาดนี้มาก่อนเลยรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเช้าเหมือนว่ามีใครมายืนเยี่ยวรถขากูเขาโผล่หน้าออกมาจากลังกระดาษก็พบกับชายไร้บ้านคนนี้ที่เรียกตัวเองว่าเซลเลอร์โบก็บอกมึงฉี่ภาษาอะไรไม่ดูเลยแต่ว่ามีคนนอนอยู่เซลเลอร์ก็บอกว่าเกากอดโตดและเขาก็เห็นตัวอักษรที่ติดอยู่บนหัวของโบเพราะว่าโบนั้นเพิ่งจะนอนทับลังกระดาษมาตัวหนังสือนั้นเขียนว่าเปปโตเขาจึงตั้งชื่อให้โบว่าเปปโตไปโดยปริยายโบก็บอกขอบคุณมึงมากแล้วเจอกันใหม่ตื่นเช้ามาโบก็เกิดอาการหิวอยากจะไปหาอะไรมากระแทกปากเดินหาตามถังขยะก็ดูเหมือนจะโดนพี่อ้วนคนนี้เคลมไปแล้วเจอเศษอาหารที่ถูกวางทิ้งไว้กำลังจะหยิบมาแดกแต่เจ้าของร้านใจร้ายก็มาไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมาโบก็เลยต้องไปศึกษาดูงานภายในเมืองบางคนก็เป็นขอทานบางคนก็เลือกอาชีพเช็ดกระจกแต่ดูเหมือนอาชีพเช็ดกระจกก็จะทำไม่ลุ่งโบก็เดินต่อมาตอนนั้นเขาก็เห็นเด็กคนหนึ่งเต้นเบรกแดนก็ได้ตังค์มาแดกข้าวเขาก็เลยลองเต้นตามบ้างแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจไอ้แก่แบบเขาเต้นจนจะเป็นไส้เลื่อนกูไม่ได้สักบาทโบเดินยังผิดหวังเข้ามาในซอยเปลี่ยวมาเจอโจร2 คนดักปล้นรองเท้าของเขาแต่โชคยังดีที่มีสาวคนนึงออกมาช่วยเขาไว้เธอนั้นชื่อว่ามอลลี่เธอบอกว่าฉันไม่ได้ช่วยนายหรอกฉันแค่ห่วงกระป๋องที่ฉันเก็บมาถึงแม้เธอจะดูปากร้ายแต่จริงๆแล้วเธอก็ใจดียกรองเท้าที่เธอเก็บมาได้ให้กับไอ้โบไปใส่แถมยังแนะนำเขาเรื่องการหาของกินเธอพาเขาไปที่โบสถ์เพื่อไปกินข้าวที่แจกฟรีและที่นั่นโบก็ได้เจอกับเซลเลอร์อีกครั้งหลังจากกินข้าวเสร็จโบ
ก็ได้เดินออกมากับมอลลี่ระหว่างทางพวกเขาก็ได้ผ่านโบสถ์แห่งหนึ่งที่กำลังมีพิธีแต่งงานอยู่มอลลี่เห็นก็ตะโกนสาปแช่งคู่แต่งงานดูเหมือนว่าเธอจะมีแผลลึกฝังใจในอดีตเธอก็เลยเล่าเรื่องราวของเธอให้โบ๊ทฟังดูเหมือนว่ามอลลี่จะถูกสามีของเธอทิ้งไปจนเธอเกิดอาการทางประสาทแล้วก็เป็นหนี้สุดท้ายก็โดนยึดหมดแล้วก็ต้องมาจบอยู่ในที่แห่งนี้เลือกผัวผิดคิดจนตัวตายหลังจากนั้นมอลลี่เดินกลับไปที่บ้านลังกระดาษของเธอก็ต้องพบว่าไอ้จิกโก2 คนที่เธอไล่ไปนั้นมันกลับมาแก้แค้นเผาบ้านของเธอซะไม่วอดมอลลี่นั้นไม่ยอมคนอยู่แล้วเธอก็เลยวางแผนจะแก้แค้นไอ้โจรชั่วเธอให้โบ๊ทนั้นไปล่อมันมาส่วนเธอกับคนที่เหลือจะเอาหม้อต้มน้ำร้อนๆล่อลาดหัวพวกมึงอยู่บนตึกโบ๊ทวิ่งหนีมาแต่สุดท้ายก็โดนมันจับได้แล้วก็ตื้อไปหลายทีเขาโดนเตะออกไปกลางถนนปรากฏว่าตอนนั้นข้อเท้าเขาก็ดังปี๊ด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 ดูเหมือนว่ากลางถนนนี้มันจะอยู่นอกเขตตัวเมืองสลัมโบ๊ทรีบกระเสือกกระสนเอาตัวเองกลับเข้ามาในเขตสุดท้าย2 โจรชั่วก็โดนน้ำร้อนลาดหัวกระบาลจากนั้นมันก็วิ่งหนีไปเพื่อนๆก็รีบลงมาช่วยทางด้านไอแวนก็รู้ว่าสัญญาณเตือนออกนอกเขตของโบ๊ทนั้นมาจากการที่เขาถูกพวกจิโกะทำร้ายแต่นอกจากมันจะไม่สงสารเขาแล้วมันยังสะใจแล้วอยากจะให้เขาตายไปได้ก็ดีคืนนั้นมอลลี่กับโบ๊ทจึงต้องมาหาที่นอนใหม่พวกเขามานอนกันที่ใต้สะพานอยู่ในลังกระดาษลังเดียวกันเธอก็ขู่เขาว่าอย่าคิดทำอะไรแผลงๆไม่งั้นเดี๋ยวฉันตัดหำคุณแน่ซ้ำร้ายกว่านั้นคืนนั้นฝนยังเกิดตกหนักจนทำให้น้ำทะลักเข้ามาที่ใต้สะพานพัดบ้านลังกระดาษของพวกเขาปลิวไปกับสายน้ำเหล่าคนไร้บ้านก็ต้องกระเสือกกระสนกันไปที่โบสถ์แต่ดูเหมือนโบสถ์ก็จะไม่เปิดรับพวกเขาอีกตามเคยทุกคนทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมาก่อกองไฟนอนกันแถวกองขยะลุงเซนเลอร์หนาวสั่นจากการตากฝนเขานั้นดูไม่สบายและขอตัวไปที่คลินิกพอตื่นเช้ามาเขาก็ยังไม่กลับมาสักที3 คนที่เหลือจึงเดินออกไปตามหาเขาและพบว่าเขากลายเป็นศพนอนอยู่ข้างถนนไม่มีใครแยแสสร้างความสะเทือนใจให้กับโบ๊ทเป็นอย่างมากต่อมาหลังจากชาปนกิจศพของเขาเรียบร้อยทั้ง3 คนก็เอาผงกระดูกขี้เถ้าของเขามาโปรยที่ใต้สะพานที่เขานั้นเคยอาศัยอยู่และดูเหมือนว่าตอนนี้จะเหลือเวลาเพียง2 วันเท่านั้นก่อนที่จะครบกำหนด30 วันของการพนันไอแวนมันก็ร้อนใจที่กำลังจะแพ้พนันมันก็เลยไปพูดปั่นหูผู้ช่วยของโบ๊ทให้ทรยศเขาและยึดบริษัทมาเป็นของตัวเองและในที่สุดคืนวันสุดท้ายก็มาถึงโบ๊ทขอบคุณตัวเองที่สามารถทนมาได้ถึง30 วันและเขาต้องการฉลองเรื่องนี้กับมอลลี่เขาเก็บแชมเปญมาได้และพาเธอไปฉลองกัน2 คนในโกดังเสื้อผ้าเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้ทั้งคู่เต้นรำกันอย่างสนุกสนานก่อนจะลงเอยด้วยการได้เสียเป็นเมียผัวหลังจากสุขสมอารมณ์หมายโบ๊ทก็พาเธอขึ้นรถเมล์กลับไปที่บ้านของเขาพอเธอไปถึงบ้านก็บอกบ้านใครกูไม่กล้าเข้าโบ๊ทก็บอกบ้านฉันเองเธอไม่ต้องห่วงเขาไปงานเลี้ยงที่ทุกคนแต่งตัวกันอย่างสุดหรูแล้วก็ไปทวงสัญญาที่ได้เดิมพันไว้กับไอแวนแต่มันก็ตีหน้ามึนแล้วก็บอกจะไม่เคยไปเดิมพันอะไรไว้กับนายเขาก็ไปถามเหล่าลูกน้องทั้ง3 คนของเขาว่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ตอนนี้ดูเหมือนทั้ง3 คนมันก็จะทรยศเขาซะแล้วมันใช้ช่องโหว่ทางด้านกฎหมายเอาบ้านของเขาไปประมูลและก็เป็นไอแวนนี่แหละที่ประมูลมาได้โบโมโหมากพยายามจะยกข้าวของมีค่าของเขาเอาออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้มากที่สุดทั้งรูปภาพของแวนโกะและงานศิลปะต่างๆแต่สุดท้ายพวกของไอแวนก็สั่งให้ยามนั้นมาจับตัวเขาออกไปเขาแทบจะเป็นบ้าและวิ่งหนีทิ้งมอลลี่ไว้คนเดียวเช้าวันต่อมาเขาก็บ่นพึมพำเหมือนคนบ้าบอกว่าตัวเองรวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้และดูเหมือนตอนนั้นโบก็จะได้เจอกับชายคนหนึ่งที่เขาเป็นบ้าจริงๆทั้งคู่ก็เถียงกันว่าใครรวยกว่ากันแล้วก็เกิดการทะเลาะกันตำรวจก็มาจับเขาไปส่งโรงพยาบาลบ้าและดูเหมือนโรงพยาบาลของผู้ยากไร้ที่นี่ก็จะมีคนไข้เต็มไปหมดจนหมอดูแลไม่ทั่วถึงหมอก็ได้สั่งให้พยาบาลนั้นฉีดยาเพื่อให้เขานั้นสงบสติอารมณ์และอย่างที่บอกว่าคนไข้มันเยอะมากหมอจำไม่หมดก็ทำให้โบนั้นโดนฉีดยาระงับประสาทซ้ำไปหลายเข็มจนทำให้เขาได้รับยาเกินขนาดเกือบตายต้องรีบส่ง ICU มอลลี่ก็มาเยี่ยมเขาที่ยังไม่ได้ฟื้นคืนสติมอลลี่ก็ร้องไห้และเรียกให้เขานั้นตื่นขึ้นและบอกว่าเธอนั้นรักเขามากแค่ไหนและด้วยพลังแห่งความรักของเธอก็ทำให้โบนั้นฟื้นตื่นขึ้นมาหลังจากที่ทั้งคู่ออกจากโรงพยาบาลพวกเขาก็กลับไปที่สลัมและได้เห็นว่าไอ้แวนมันกำลังเอารถไถมาไล่ที่ของพวกคนไร้บ้านโบเห็นอย่างนั้นก็ทนไม่ได้ไปหยิบโทรโข่งมาเพื่อพูดปลุกระดมทุกคนตอนแรกก็ไม่มีใครฟังเขาแต่ก็ได้มอลลี่ช่วยพูดอีกแรงจนเหล่าคนไร้บ้านนั้นฮึดขึ้นสู้และบุกเข้าไปในงานเลี้ยงไล่กินข้าวของและสร้างความวุ่นวายภายในงานโบอาศัยจังหวะชุลมุนนั้นขึ้นไปบนรถแมคโครและทำลายป้ายโครงการของไอ้แวนทิ้งไอ้แวนเห็นดังนั้นก็ปล่อยไว้ไม่ได้มันรีบวิ่งขึ้นไปบนรถแมคโครอีกคันและทั้ง2 คนก็บังคับรถสู้กันสุดท้ายก็เป็นฝ่ายไอ้แวนที่พลาดท่าโดนโบจับห้อยตรงเตงอยู่บนอากาศโบก็ได้ขู่มันถ้ามึงไม่พูดความจริงเขาจะเวียงมันให้ลงพื้นขี้แตกเดี๋ยวนี้มันก็เกิดอาการป๊อดแล้วก็ได้บอกความจริงกับทุกคนต่อหน้าสื่อมวลชนหลังจากนั้นศาลก็พิพากษาให้โบนั้นชนะและได้ผืนที่ดินทั้งหมดมาครอบครองโบตัดสินใจยกเลิกโครงการเดิมของเขาและเปลี่ยนผืนดินแห่งนี้ให้กลายเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของผู้ยากไร้พร้อมด้วยสถานอาหารพยาบาลที่ครบครันและ
สุดท้ายเขาก็ได้แต่งงานกับมอลลี่และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปและหนังเรื่องไลฟ์สติงก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถูกใจหนังเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าชีวิตของคนเรานั้นคงไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นคนไร้บ้านแต่คนแต่ละคนก็มีเส้นทางชีวิตที่ต้องเผชิญเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนเหล่านั้นเผชิญความโหดร้ายในชีวิตอะไรมาบ้างถ้าอะไรที่พอจะช่วยเหลือได้ก็อย่าลืมแบ่งปันกันละกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Life Sting ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1991 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.9 คะแนนสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรามากกว่านั้นจะโดเนทหรือซุปเปอร์แตงก็จัดกันเข้ามาได้และฝากผู้ใหญ่ใจดีมาเป็นสปอนเซอร์ช่องของเรากันได้นะครับและกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ